สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel The Big Bike นะครับวันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับเจ้าตัวปัญหา Kawasaki Z900 กันสืบเนื่องจากคลิปก่อนนะครับที่ผมรีวิวเจ้าตัว Z900 สีแดงไปคลิปนั้นตอนนี้ยอดวิวหลายแสนวิวแล้วนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่เข้าไปรับชมกันใต้คอมเมนต์ในคลิปนั้นมีคนพูดถึงปัญหาตัวนี้เยอะนะครับว่ามันเกิดขึ้นจริงไหมเกิดขึ้นจากอะไรแล้วมันมีวิธีการแก้ไขไหมนะครับนั่นคือปัญหา Clutch ไหม้นะ Clutchปัญหา Clutch ไหม้กับ Z900 เนี่ยมีคนพูดถึงในโลกอินเทอร์เน็ตโลกออนไลน์เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บบอร์ดต่างๆ Facebook กลุ่มต่างๆนะครับบางคนนี่ถึงกับขนาดหลอนเลยนะครับรถมันยังไม่เป็นหรอกแต่มันจะเป็นหรือเปล่ามันจะอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้หรือเปล่านะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะครับว่า Clutch ไหม้เนี่ยสาเหตุมันเกิดจากอะไรขออนุญาตอธิบายเกี่ยวกับระบบ Clutch ก่อนนะครับแผ่น Clutch มีหน้าที่อะไรทุกคนทราบกันดีว่าเครื่องยนต์มีหน้าที่สร้างกำลังส่งต่อไปที่ชุดเกียร์เพื่อทดกำลังแล้วจากชุดเกียร์ก็จะส่งกำลังไปที่ล้อนะครับเพื่อให้รถเนี่ยมันผลักตัวเองออกไปข้างหน้าหรือเดินไปข้างหน้านะครับระบบคลัตช์หรือแผ่นคลัตช์เนี่ยมันจะอยู่ระหว่างตัวเครื่องยนต์กับห้องเกียร์เอาง่ายมันเป็นตัวตัดกำลังหรือต่อกำลังจากเครื่องยนต์เพื่อส่งไปที่เกียร์แหละกรณีเรากำคลัตช์มันก็เป็นการตัดกำลังนะครับปล่อยคลัตช์เป็นการต่อกำลังอันนี้เบสิกพื้นฐานทุกคนน่าจะทราบกันดีนะครับอาการคลัตช์ไหม้เนี่ยมันเป็นยังไงหรือว่ามันคืออะไรคลัตช์ไหม้เกิดจากคลัตช์มันไม่สามารถจับกำลังที่เครื่องยนต์สร้างออกมาส่งต่อไปที่ห้องเกียร์ได้โอเคเราปล่อยคลัตช์ไปแล้วแหละแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือจริงๆเครื่องยนต์กับคลัตช์กับห้องเกียร์มันต้องไปด้วยกันแต่ปรากฏว่ามันเกิดการลื่นเครื่องยนต์หมุนโอ้โหเสียงยังแรงเลยปรากฏกำลังไม่สามารถส่งต่อไปที่เกียร์แล้วก็ส่งต่อไปที่ล้อให้ล้อมันหมุนได้นะครับเอาว่ามาแต่เสียงแต่ล้อไม่หมุนนะครับนั่นแหละคือการคลัตช์ไหม้หรือคลัตช์หมดนะครับมันจะคล้ายๆกันคลัตช์หมดก็คือใช้จนหมดแต่คลัตช์ไหม้เนี่ยเกิดจากการเสียดสีเกิดจากอะไรหลายๆอย่างทำให้คลัตช์หน้าคลัตช์แผ่นคลัตช์มันไหม้แล้วมันก็ลื่นแล้วก็ใช้งานไม่ได้ต้องเปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับหลายคนทราบกันดีว่าร้านเราเนี่ยก็คือมีการเทรดข้าวขายออกตัวรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับ Kawasaki Z900 เนี่ยมีผ่านๆเข้ามาในร้านปีนี้หลาย10คันนะครับแต่บอกได้เลยว่าส่วนตัวผมยังไม่เคยเจอปัญหารถคลัตช์ไหม้ในตัว Z900 นะครับหรืออารมณ์ที่ลูกค้าขับออกไปหรือว่าปล่อยรถออกไปแล้ว 2-3 เดือนลูกค้าเอากลับมาบอกคลัตช์มันไหม้คลัตช์มันหมดหรือว่าต้องเปลี่ยนคลัตช์เนื่องจากปัญหาที่ว่าเนี่ยเอาว่ายังไม่เคยเจอแต่ก็ไม่เชิงว่าไม่เคยเจอซะทีเดียวยังไม่เจอถึงจุดนั้นดีกว่าต้องใช้คำว่าจุดนั้นนะครับซึ่งสาเหตุคลัตช์ไหม้ที่เกิดขึ้นในตัว Z900 เนี่ยบ้างก็ว่าเกิดจากสปริงคลัตช์ล้าสายคลัตช์มีปัญหานะครับก็มันก็เกิดขึ้นได้แหละแต่ส่วนตัวผมยังไม่เคยเจอสปริงคลัตช์ล้ากับสายคลัตช์มีปัญหานะครับโอเคสายคลัตช์มีปัญหาเป็นยังไงก็คือตัวหัวหมุดเนี่ยมันยืดแล้วมันยึดไม่ดีนะเอามันหมดสภาพนะครับก็เลยทำให้รู้สึกว่าคลัตช์มันย้วยๆหน่อยอันนั้นก็คือคลัตช์มีปัญหานะครับฝืนใช้คลัตช์ก็ไม่สปริงคลัตช์ล้าส่วนตัวยังไม่เคยเจอจริงๆอันนี้พูดตามตรงเลยแต่ที่ผมเจอบอกได้เลยว่าไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวเลยว่าเนี่ย10,000 โลแล้วเกิดขึ้นแน่นอนเป็นทุกคันล่าสุดผมเจอปัญหาเนี้ยต้นเหตุเลยกับรถวิ่งแค่หลัก100 โลเองมันยังไม่เชิงปัญหาแต่บอกได้เลยว่าถ้าเจอแล้วปล่อยออกไปฝืนใช้ฝืนขับไม่น่าจะเกิน 2-3 โลรับรองว่าคลัตช์ไหม้แน่นอนนั่นคือคลัตช์ตึงไป Z900 เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเจอบ่อยมากด้วยคำว่าคลัตช์มันนุ่มขึ้นนะเมื่อเทียบกับ Z800 ทำให้หลายคนเนี่ยอาจจะอารมณ์ไปตั้งนะครับตั้งให้มันตึงขึ้นเอาว่าตึงมือขึ้นนุ่มๆไม่ชอบตั้งให้มันตึงสิ่งที่เกิดขึ้นคือตึงเกินไปปล่อยคลัตช์สุดปรากฏว่าคลัตช์ไม่จับกับอีกสาเหตุหนึ่งคือตั้งคลัตช์หย่อนเกินไปอารมณ์ประมาณว่าเราอยู่เกียร์1กำคลัตช์จนสุดแล้วเราปล่อยเบรกปรากฏว่าคลัตช์ยังไม่ปล่อยเลยรถเดินหน้าไปข้างหน้าแบบอ่อนๆเลยนะครับนั่นก็คืออาการคลัตช์ไม่จับหลักๆเลยแหละผมว่าที่เจอนะครับใน Z900 หรือรุ่นรวมถึงรถรุ่นอื่นนะครับซึ่งถ้าเราฝืนขับไปเนี่ยรับรองว่าคลัตช์ไหม้แน่นอนจริงๆเกี่ยวกับคลัตช์ไหม้ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับผ่าชุดคลัตช์ออกมาให้ทุกคนดูเลยว่าคลัตช์ไหม้มันหน้าตาเป็นยังไงแต่ไม่ได้เจอกับตัว Kawasaki Z900 นะครับเจออยู่ใน Ducati Scramble ซึ่งเป็นคลัตช์สายนะครับไม่ได้เกิดขึ้นที่รถมีปัญหาแต่เกิดขึ้นจากการตั้งคลัตช์ที่อยู่ในจุดที่ไม่พอดีหย่อนไปก็ไม่ดีตึงไปก็ไม่ดีตั้งตึงไปคลัตช์ไม่จับนะครับตั้งหย่อนไปคลัตช์ไม่จากนะครับจากกระจัดซึ่งมันไม่พอดีเวลาเราฝืนใช้ไปนานๆโอกาสไหม้มันก็เกิดขึ้นนะครับหลายคนนึกภาพไม่ออกนะครับให้นึกถึงรองเท้าเวลาเราซื้อรองเท้าเนี่ยต้องซื้อให้มันพอดีหลวมเกินไปไม่ได้ฟิตเกินไปก็เลื่อนไม่เดินนะครับหลวมเกินไปรองเท้าก็จะกัดหลักการคล้ายๆกันเลยอารมณ์เนี่ยเหมือนกันเลยเพียงแต่เปลี่ยนจากหนังเราเป็นแผ่นคลัตช์นะครับ
ถ้าเราใส่รองเท้าพอดีเราเดินทั้งวันอ่ะรองเท้ามันจะไม่กัดเราเลยแต่ถ้าเราใส่รองเท้าที่มันหลวมสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเกิดการเสียดสีนะครับที่ส้นเท้าหรือในหลายจุดที่มันเสียดสีเพราะว่ามันไม่พอดีนะครับหนังรองเท้าเสียดสีกับหนังเราสิ่งที่เกิดขึ้นคือหนังไหม้เหมือนกันคัชไหม้เนื่องจากเวลาเรากำคัชเนี่ยกำไม่สุดหรือว่าปล่อยไม่สุดแต่โอเคมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่ว่าพฤติกรรมการเราปล่อยไม่สุดหรือว่าเรากำไม่สุดนะครับมันเกิดจากการเราตั้งคัชไม่ดีมันก็จะเป็นอาการที่มันเลียคัชอ่อนๆอยู่ตลอดเวลาที่เราขับขี่นะครับฝืนนานๆไปฝืนนานๆไปคัชมันก็จะไหม้นะครับถามว่ามีจุดสังเกตยังไงว่าระบบคัชเนี่ยเรามีปัญหาไม่ว่าจะสปริงล้าหรือคัชมีปัญหาเนี่ยในคัชปกติที่เป็นคัชสายนะครับเวลาเรากำคัชเข้าเกียร์หนึ่งรถจะต้องไม่เดินหน้าถ้ารถมีการเดินหน้าอ่อนๆนั่นแปลว่าแผ่นคัชมันไม่จากออกจากกันนะครับเครื่องยนต์ยังสามารถส่งกำลังไปที่ห้องเกียร์ได้อยู่ทั้งที่เรากำคัชนั่นแปลว่าก็ต้องตั้งคัชออกมาหน่อยให้มันแข็งขึ้นนะครับหลายคนก็เลยบอกว่าอย่างนี้ก็ตั้งให้มันตึงๆเลยสิให้มันแข็งโป๊กไปเลยการที่มันตั้งให้มันแข็งโป๊กเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเราปล่อยคัชสุดคัชมันก็ยังไม่จับกันสนิทดีนะครับเนื่องจากตั้งสายคัชตึงเกินไปนะครับมันต้องพอดีเวลาตั้งคัชตึงเนี่ยสังเกตง่ายๆเลยสมมติเราออกตัวนะครับปื๊ดรอบเครื่องจะต้องดีดไปตามล้อรถแต่ถ้าปื๊ดปรากฏว่ารอบเครื่องดีดไวมากแต่ล้อมันค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นเหมือนอารมณ์แบบค่อยๆเลียไปเรื่อยๆเลียไปเรื่อยๆแหละเราจะสังเกตได้ง่ายๆคือเสียงท่อมาอย่างแรงแต่ล้อมันไม่หมุนตามรอบของเครื่องยนต์นะครับอันนั้นแหละคืออาการคัชตึงเกินไปหรือว่าคัชเริ่มไหม้หรือว่าคัชเริ่มหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคัชตั้งดีๆบางคนตั้งไม่เป็นอ่ะอย่างที่บอกนะครับมันจะอยู่ในจุดให้พอดีการตั้งคัชเนี่ยถ้าเป็น Kawasaki Z800 จะตั้งได้แค่ตัวจุดนี้จุดเดียวแต่ถ้าเป็นตัว Z900 จะตั้งได้2จุดนะครับสไลด์เหรียญก็ได้หรือจะตั้งที่จุดนี้ก็ได้นะครับต้องตั้งให้พอดีอ่ะก็ถ้านึกไม่ออกก็ขับไปที่ศูนย์หรือขับไปให้ช่างแถวบ้านหรือให้ช่างที่ไหนก็ได้นะครับที่มีพื้นฐานเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เล็กก็ซ่อมได้การตั้งคัชนี่หลักการเป็นเหมือนกันนะครับก็คือต้องตั้งให้อยู่ในจุดที่พอดีนะครับถ้าเกิดตึงเกินไปหย่อนเกินไปโอกาสไหม้ก็สูงนะครับถ้าเราฝืนใช้นานๆไปก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับก็หมั่นสังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับแต่จริงๆคำว่าคัชไหม้เนี่ยมันเกิดได้หลายปัจจัยมากๆเลยนะครับแต่บ่อยครั้งที่จะเจอเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากการตั้งคัชที่มันผิดปกติมากกว่านะครับแล้วเราฝืนใช้โดยที่ไม่รู้เนี่ยมันก็เลยไหม้นะครับหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายคนนะครับถูกใจก็ฝากไลค์ถ้าชอบใจก็ฝาก Subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ